KJ ใช้ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นคอตตอนนม4พลายนะคะ KJ จะใช้2เส้นคู่แบบนี้นะคะนี่ก็คือเราจะดึงจากแกนตรงกลางตรงนี้นะคะแล้วก็เอามาประกบเป็นเส้นเดียวกันนะคะแล้วก็ถัก KJ จะใช้อยู่ที่ทั้งหมด300 กรัมนะคะก็ที่ KJ เลือกเป็น2เส้นคู่นะคะเพราะว่าอยากให้ตัวกระเป๋ามันอยู่ทรงนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าใช้เส้นเดียวตัวกระเป๋ามันจะนิ่มนะคะไม่ตั้งทรงไม่เป็นทรงสวยนะคะก็เลยจะเลือกใช้เป็น2เส้นคู่กระเป๋าจะอยู่ทรงมากกว่านะคะต่อไปนะคะเข็มที่ KJ ใช้ก็จะเป็นเบอร์7/0หรือว่าขนาด4มิลนะคะแล้วก็จะมีเป็นกรรไกรเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็ Stitch Marker นะคะแล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีเป็นกระดุมแม่เหล็กตัวนี้นะคะแล้วก็จะเป็นริบบิ้นนะคะถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรเลยนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพัน slip knot จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด11โซ่ค่ะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มต้นในแถวที่1ของฐานกระเป๋ากันนะคะก็เริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1ค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะทั้งหมด11x นะคะก็คือถัก x ลงไปในโซ่ที่2นับจากเข็มนะคะมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะที่ขึ้นต้นแถวใหม่นะคะจากนั้นก็ถัก x นะคะให้ครบทั้งหมด11x ค่ะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2แล้วก็แถวอื่นๆนะคะเราก็จะถักเหมือนกันนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆถักโซ่1หลังจากนั้นพลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็คือทั้งหมด11x นะคะอย่างที่บอกในทุกๆครั้งเลยนะคะสำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกๆครั้งเลยค่ะ นี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่3ขึ้นไปนะคะเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด30แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่ถักครบ30แถวแล้วนะคะค่ะอันนี้เราก็ถักนะคะจนครบทั้งหมด30แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดความยาวของฐานก็จะอยู่ที่ประมาณ21เซนติเมตรครึ่งนะคะ21เซนครึ่งส่วนความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ7เซนครึ่งค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆถักโซ่1แล้วก็พลิกชิ้นงานนะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก 2x นะคะลงไปในหลักแรกตรงนี้นะคะ
ก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรง x แรกไว้นะคะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะจำนวน 9x ค่ะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะถัก 3x นะคะลงไปในหลักเดียวกันนะคะในหลักสุดท้ายแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะมาจนถึงนี่นะคะหลักตรงนี้ก่อนหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะพอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายของอีกฝั่งหนึ่งแล้วตรงนี้นะคะเราก็จะถัก 3x ลงไปในหลักเดียวกันค่ะในหลักสุดท้ายแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะจำนวน 9x ค่ะค่ะพอเราถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือหลักสุดท้ายของอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะถัก 3x ลงไปค่ะในหลักเดียวกันนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าตรงเนี้ยตรงหลักแรกตรงเนี้ยเราจะถัก 2x ลงไปใช่ไหมคะให้เพื่อนๆถักอีก 1x นะคะลงไปตรงหลักแรกตรงนี้นี่ หลังจากนั้นนะคะสำหรับมือใหม่ KJ แนะนำว่าให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักสุดท้ายตรงนี้ไว้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราถักซีเลื่อนห่วงอะค่ะตัวซีเลื่อนห่วงเนี่ยมันจะดูคล้ายๆเป็นหลักแล้วอาจจะทำให้เพื่อนๆมือใหม่เนี่ยสับสนได้นะคะก็ให้ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกที่มี Stitch Marker อยู่นะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดโดยรวมนะคะของฐานก็จะอยู่ที่ประมาณประมาณ22เซนครึ่งนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ9เซนติเมตรนะคะอันนี้เราก็จะจบในส่วนของฐานนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นในส่วนของตัวกระเป๋ากันนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มในส่วนของตัวกระเป๋ากันนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด3โซ่นะคะหลังจากนั้นมือใหม่ให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงโซ่ที่3ตรงนี้ไว้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก 3F นะคะลงไปในหลักเดิมหลักแรกที่เราถักซีเลื่อนห่วงตรงนี้นะคะ
นี่นะคะ รวมตรงโซ่3ตรงนี้ด้วยเราก็จะมีทั้งหมด4หลักนะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆดึงไหมขึ้นสูงแบบนี้นิดนึงแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะสำหรับมือใหม่ก็เอา Stitch Marker ออกแล้วก็แทงเข็มลงไปตรงโซ่ที่3แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะนี่อันนี้เราก็จะเรียกว่าป๊อปคอร์นสติ c นะคะหรือว่าจะเรียกว่าบับเบิลก็ได้เหมือนกันนะคะก็สำหรับมือใหม่เหมือนเดิมเลยนะคะให้มาร์กหลักแรกนะคะตรงนี้จะเป็นหลักแรกของแถวนะคะก็ให้เพื่อนๆมาร์กแบบนี้ไว้เพราะว่ามันจะได้ง่ายตอนที่เราถักซีเลื่อนห่วงปิดจบแถวนะคะโอเคต่อไปนะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะเว้น1หลักแล้วก็ถัก 2F นะคะลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเว้น1หลักแล้วเราก็จะถักป๊อปคอร์นสติชลงไปในหลักถัดไปนะคะก็วิธีถักป๊อปคอร์นสติชนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆถัก F นะคะลงไปทั้งหมด 4F นะคะก็คือเว้น1หลักถัก 4F นะคะลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ดึงไหมขึ้นนิดนึงแบบนี้แล้วให้เพื่อนๆแทงลงตรง F แรกของหลักตรงนี้นะคะมันจะมี 4F ใช่ไหมคะให้เพื่อนๆแทงลง F แรกเกี่ยวไหมลอดผ่านเราก็จะได้ป๊อปคอร์นสติชแบบนี้นะคะก็ถักโซ่1เว้น1หลักถัก 2F นะคะลงไปในหลักถัดไปนี่แบบนี้นะคะเราก็จะมี1ชุดแล้วนะคะก็คือ1 Popcorn Stitch แล้วก็ 2F แบบนี้ก็คือ1ชุดนะคะก็เดี๋ยวจะทำให้ดูอีก1ชุดนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆเว้น1หลักแล้วก็ถัก 4F ลงไปในหลักถัดไปนะคะ นี่นะคะหลังจากที่ได้ 4F แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะก็ให้ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้แล้วก็แทงเข็มลงไปใน F แรกนะคะตรงนี้มันจะมี 4F ใช่ไหมคะก็ให้แทงลงไปตรง F แรกแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้เราก็จะได้ป๊อปคอร์นสติชแบบนี้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่1แล้วเราก็เว้น1หลักถัก 2F ลงไปในหลักถัดไปค่ะนี่เราก็จะได้1ชุดแบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจะสังเกตว่าเราก็จะเหลือหลักสุดท้ายนะคะเพื่อที่จะเว้น1หลักแล้วเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะที่มี Stitch Marker อยู่นะคะแบบนี้สำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักสุดท้ายไว้นะคะ แถวที่1
ของตัวกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะในแถวที่2นะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในหลักแรกค่ะแล้วก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะแต่สำหรับมือใหม่ก็จะมีการสับสนเพราะว่าตัวหลักมันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ใช่ไหมคะ KJ แนะนำนะคะว่าให้เพื่อนๆนะคะคิดนะคะก็คือตรงเนี้ยจะเป็นโซ่1นี่นะคะก็ถัก x ลงไปหลังจากนั้น 2x 1 2พอเรามาถึงตรงเนี้ยมันจะมี2หลักนะคะให้เพื่อนๆสังเกตก็คือหลักตรงนี้1แล้วก็2ตรงนี้นะคะแบบนี้แล้วก็ถักลงไปในทุกๆหลักพอถักมาถึงตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆสังเกตว่าเราจะมีนี่อันนี้ก็คือ1หลักแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีก1หลักแบบนี้นะคะแบบนี้เราจะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะแต่เดี๋ยว KJ จะขึ้นไว้ให้นะคะว่าในแถวที่2เนี่ยมีทั้งหมดกี่หลักนะคะมันก็จะได้ง่ายสำหรับเพื่อนๆนะคะก็คือตอนถักก็ให้นับจำนวนหลักให้ครบตามเลขที่ KJ ขึ้นไว้ด้านบนตรงนี้นะคะถ้าขาดหรือเกินนะคะก็ให้เช็คนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่ถัก x วนรอบชิ้นงานแล้วนะคะจำนวน x ตรงแถวที่2ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ที่ทั้งหมด 88x นะคะก็ตอนที่เพื่อนๆถักก็ให้นับแล้วก็เช็คดูด้วยนะคะว่าครบ 88x หรือเปล่านะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูในแถวที่3กันเลยนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะในแถวที่3นะคะเริ่มต้นให้เพื่อนๆสังเกตนะคะเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นด้วยการถัก Popcorn Stitch ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยถ้าเราเริ่มต้นจากตรงเนี้ยตัว Popcorn ตรงเนี้ยมันจะไม่ตรงกันเห็นไหมคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วง1หลักตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วง1ครั้งนี่พอเพื่อนๆถักมาเนี่ยหลักมันก็จะตรงกันแล้วเห็นไหมคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไป3โซ่แบบนี้นะคะแล้วก็ถัก 3F นะคะลงไปในหลักเดิมตรงนี้นะคะในหลักเดียวกันนี่นะคะรวมตรงโซ่3ตรงนี้ด้วยก็จะเป็น4หลักนะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆแทงลงตรงโซ่3ตรงนี้นะคะแทงเข็มลงตรงโซ่3ตรงนี้หลังจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะนี่อันนี้เราก็จะได้ Popcorn Stitch แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่1สำหรับมือใหม่นะคะให้เพื่อนๆมาร์กตรงหลักแรกตรงนี้ไว้นะคะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่มาร์กหลักแรกตรงนี้ไว้ตอนที่เพื่อนๆจบแถวเพื่อนๆอาจจะลืมแล้วก็เอามาถักซีเลื่อนห่วงกับหลักตรงนี้ได้นะคะแล้วหลักมันก็จะขาดนะคะหลังจากนั้นก็เว้น1หลักถัก 2F นะคะลงไปในหลักถัดไปในหลักเดียวกันนะคะแบบนี้นะคะนี่อันนี้เราก็ได้1ชุดแล้วนะคะ
เดี๋ยว KJ จะถักให้ดูอีก1ชุดนะคะก็ให้เพื่อนๆเว้น1หลักถัก 4F นะคะลงไปในหลักถัดไปในหลักเดียวกันนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะดึงไหมขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็จะแทงลงไปใน F แรกนะคะตรงนี้มันจะมี 4F ใช่ไหมคะให้แทงเข็มลงไปใน F แรกหลังจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่านนี่เราก็จะได้1 Popcorn Stitch แล้วนะคะหลังจากนั้นถักโซ่1เว้น1หลักถัก 2F ลงไปในหลักถัดไปค่ะนี่นะคะอันนี้เราก็ได้ชุดที่2แล้วนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบแล้วนะคะในแถวที่3ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลียนห่วงกับหลักแรกนะคะนี่แถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะในแถวที่4นะคะก็เริ่มต้นเราจะถักโซ่1หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปนี่เราจะถัก x ลงไปในหลักแรกแบบนี้แล้วก็มือใหม่ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะแล้วก็หลักสุดท้ายด้วยหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะนี่นะคะอย่างที่บอกนะคะให้เพื่อนๆสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีทั้งหมด2หลักนะคะเพราะว่าบางคนถ้าไม่สังเกตเขาก็จะข้ามหลักตรงนี้ไปแล้วก็มาถักตรงนี้แล้วหลักมันก็จะขาดนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะให้ครบทั้งหมด88 x นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นเราก็จะถักซีเลียนห่วงกับหลักแรกนะคะเพื่อปิดจบแถวนี่แถวที่4ในส่วนของตัวกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวอื่นๆนะคะก็คือแถวถัดไปนะคะเราจะทำซ้ำนะคะก็คือเราจะถักเหมือนแถวที่3กับแถวที่4นะคะถักสลับขึ้นไปนะคะจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะว่า KJ จะถักได้ทั้งหมดกี่แถวนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่ KJ ถักจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าแล้วนะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด14แถวนะคะถ้าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็ให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปนะคะตัวนี้นะคะขนาดความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ16เซนติเมตรนะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูงกว่านี้ก็ให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปอีกนะคะนี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมออกได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะปิดจบแถวแล้วนะคะก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเพื่อปิดจบแถวให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าจะมีหลักแรกแล้วก็หลักที่2ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปตรงหลักที่2แทงกลับมาในหลักสุดท้ายตรงกลางตรงนี้นะคะแบบนี้แล้วก็ดึงนิดนึงนี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ
นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะโอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆจับกระเป๋าแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าปกติเราก็จะหากึ่งกลางของด้านข้างของกระเป๋าเพื่อจะทำเป็นสายใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยในแพทเทิร์นของตัวบับเบิลอะค่ะเขาก็จะมีความเอียงนิดนึงนะคะเราก็เลยจะถ้าก็คือ KJ ได้ลองถักแล้วนะคะก็คือตรงฝั่งด้านข้างมันจะมีทั้งหมด4ชุดใช่ไหมคะในตัวบับเบิลอะเราก็จะเอาชุดตรงกลางใช่ไหมคะแล้ว KJ ลองถักดูแล้วตรงชุดตรงกลางอะแล้วพอเอามาประกบกันอะมันไม่สมส่วนเพราะว่าตัวแพทเทิร์นอะเขาจะมีความเอียงนิดนึงนะคะเราก็จะมาปรับตัวแพทเทิร์นนิดนึงนะคะก็คือให้เพื่อนๆจับนะคะแล้วก็ลองแตะแบบนี้ดูนะคะแล้วก็หาให้ได้2ชุดด้านข้างแบบนี้นี่นะคะเขาก็จะมามีความเอียงนิดนึงไม่เป็นไรเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราจะเอาให้มันตรงแบบเนี้ย KJ ลองแล้วมันไม่ได้เลยนะคะมันไม่สมส่วนนะคะก็นี่ลองให้เพื่อนๆจับดูนะคะนี่มันจะได้2ชุดแบบนี้นะคะก็คือมันจะเป็นฝั่งด้านข้าง2ฝั่งก็คือเป็นชุดนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่งนี่นะคะเราก็เอาชุดแรกตรงนี้ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มถักตัวสายกันนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆพัน slip knot แบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตว่าอันนี้ก็คือหลักที่เพื่อนๆปิดจบไปใช่ไหมคะให้เพื่อนๆแทงลงตรงนี้นี่หลักก่อนนะคะก็คืออันนี้หลักที่เพื่อนๆเก็บปลายไหมปิดจบแถวไปใช่ไหมคะให้แทงลงตรงนี้ตรงหลักตรงนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่านแล้วก็ถักโซ่3แบบนี้นะคะตรงโซ่3ตรงนี้เราจะนับเป็นหลักแรกของแถวที่1นะคะใช้ Stitch Marker มาร์กตรงโซ่ที่3ไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักPopcorn Stitch นะคะลงไปในหลักถัดไปก็คือถัก 4F นะคะลงไปในหลักถัดไปค่ะดึงไหมขึ้นนิดนึงแล้วก็แทงเข็มลงไปตรง F แรกเกี่ยวไหมลอดผ่านจากนั้นถักโซ่1แล้วก็เว้น1หลักถัก 2F ค่ะลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะถัก Popcorn Stitch นะคะโดยการเว้น1หลักแล้วก็ถัก 4F นะคะลงไปในหลักถัดไปค่ะในหลักเดียวกันนะคะดึงไหมขึ้นนิดนึงแล้วก็แทงลงไปในหลักแรกแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไปในหลักถัดไปค่ะ
แล้วก็ถักอีก1 F นะคะลงไปในหลักถัดไปนี่แถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นก็พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะทั้งหมด 9x นะคะก็ให้ถัก x ลงไปในหลักแรกแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักนะคะนี่ x ที่2 x ที่3จะตรงกับ Popcorn Stitch เลยนะคะ x ที่4นี่นะคะ x ที่5 x ที่6 x ที่7จะตรงกับ Popcorn Stitch นะคะจากนั้นเราจะเว้น1หลักตรงนี้หลักที่ใกล้กับx ที่7นะคะนี่ตรงนี้เราจะเว้น1หลักหลังจากนั้นก็ถัก x ลงไปในหลักถัดไป x ที่8แล้วก็ x สุดท้าย x ที่9ค่ะเอา Stitch Marker ออกนะคะแล้วก็ถัก x ลงไปนี่แถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่2จะมีทั้งหมด 9x นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะพลิกชิ้นงานค่ะแล้วเราก็จะมาเริ่มในแถวที่3กันนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกหลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงตรงหลักตรงนี้นะคะนี่เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2แบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กไว้นะคะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นหลักแรกของแถวที่3นะคะจากนั้นถัก F นะคะลงไปในหลักถัดไปค่ะPopcorn Stitch ค่ะถักโซ่1เว้น1หลักถัก 2F ลงไปในหลักถัดไปแล้วเราจะเว้น1หลักแล้วก็ถัก Popcorn Stitch ลงไปในหลักถัดไปถักโซ่1แล้วก็ถัก F ลงไปใน2หลักสุดท้ายค่ะแถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่4นะคะเราก็จะถักโซ่1แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นก็ถัก x นะคะลงไปในหลักแรกมือใหม่อย่าลืมใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะ
จากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในหลักที่2 x ที่3 x ที่4 x ที่5 x ที่6 x ที่7จะตรงกับ popcorn stitch นะคะ หลังจากนั้นเราจะเว้น1หลักถัก x ลงไปในหลักถัดไปอันนี้ก็จะเป็น x ที่8แล้วก็ x ที่9หลักสุดท้ายแบบนี้นะคะเราจะทำซ้ำนะคะก็คือทำเหมือนแถวที่3กับแถวที่4นะคะทำสลับขึ้นไปจนได้ความยาวของสายกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้ KJ ก็ถักนะคะจนได้ความยาวของสายกระเป๋าที่ KJ ต้องการแล้วนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด27แถวนะคะนี่ก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าอยากจะถักสั้นยาวประมาณไหนนะคะแต่อีกอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออยากให้เพื่อนๆนะคะจบในแถวที่เป็นpopcorn stitch นะคะเพราะว่าเวลาที่เราเชื่อมต่ออะค่ะตรงแถวสุดท้ายของตัวกระเป๋าอะมันจะเป็น X ใช่ไหมคะถ้าเราจบด้วยแถวที่มันเป็น X ด้วยอะมันก็จะดูไม่เชื่อมต่อกันนะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้ความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะก็ให้ตัดไหมนะคะให้เหลือปลายไหมไว้นิดหนึ่งจากนั้นนะคะวิธีการเชื่อมต่อนะคะให้เพื่อนๆสังเกตว่าหลังจากที่พับกระเป๋าแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วให้เพื่อนๆสังเกตฝั่งเนี้ยนี่ก็คือจะเป็น2ชุดแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็คือสังเกตจากด้านล่างนะคะจะเป็น2ฝั่งตรงนี้นะคะก็ให้มาเชื่อมต่อกันแบบนี้นะคะแต่ให้เพื่อนๆนะคะพับกระเป๋าแบบนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นก็จะสังเกตว่ามันจะเหลือ2ชุดแบบนี้นะคะก็เราก็จะมาเชื่อมต่อกับ2ชุดตรงนี้นะคะแบบนี้นี่นะคะวิธีการเชื่อมต่อก็เราจะเย็บนะคะตัวกระเป๋าเข้าด้วยกันนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ถ้าใครมีกระดุมแม่เหล็กนะคะก็สามารถเย็บกระดุมแม่เหล็กนะคะติดด้านในแบบนี้ได้เลยนะคะนี่แล้วก็ส่วนโบนะคะ KJ ก็จะผูกด้านในแบบนี้นะคะนี่ก็คือผูกโบปกติเลยก็คือแทงเข้าไปแล้วก็ผูกโบแบบนี้นะคะนี่ปกติเลย แบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่เราเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็แรกๆนะคะมันอาจจะมีบิดเบี้ยวนิดหน่อยนะคะแต่พอหลังจากที่เราใส่กระดุมแม่เหล็กนะคะเราก็จัดทรงมันนะคะมันก็จะออกมาพอดีเลยนะคะนี่สมส่วนแล้วก็สวยด้วยนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว KJ จะรีบกลับมาตอบให้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ KJ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ KJ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ
ยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้เคเจขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ